ลับเสร็จแล้วให้ฟังนะจ๊ะแล้วก็วันนี้ตัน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 วันนี้เนี่ยที่เราตื่นเช้าใส่ชุดนักเรียนมาเพราะว่าเรามีนัดกับเพื่อนคนหนึ่งที่ดูเป็นแบบสไตล์เดียวกันเป็นเพื่อนในวงการบันเทิงคิดว่าคนภายนอกอ่ะจะรู้สึกว่าแบบเราสองคนเป็นเด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากทำคอนเทนต์แบบแข่งกันทำข้อสอบเดี๋ยวมันผมนิดนึงสวมบทบาทเป็นเพิ่มความฉลาดอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนเรากันตามมาฮัลโหลสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะเชอปางค่ะจะชวนเชอปางมาทำข้อสอบโอเน็ตขอเวลาเพิ่มเดี๋ยวจริงเหรอขอเวลาเยอะกว่านี้ค่ะเวลาทำข้อสอบเรามีเวลาเยอะกว่านี้เฮ้ยเราใส่วิกเหมือนกันไม่มีความรู้แล้วตอนนี้เป็นเด็กสายอะไรก็ไม่รู้ใส่อุ้ยถือว่าเราต้องเข้าไอเทมไหนแว่นตาถึงฉลาดขึ้นดูเฉลยสารสวัสดีค่ะเวลคัมยังเป็นทางการนะคะแนะนำตัวเร็วสวัสดีค่ะเชอปางBNK48นะคะ อันนี้ออนเมื่อไหร่นะคะเมื่อตัดเสร็จเมื่อนั้นเป็นเชอปางอารีกุลเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราแต่งชุดนักเรียนเพราะว่าเราจะชวนเชอปางมาทำข้อสอบโอเน็ตซึ่งมันนานมากแล้วตอนนั้นเชอปางแบบเป็นเด็กเรียนตอนม.ปลายอะไรเงี้ยค่อนข้างเป็นเด็กเรียนแต่ก็ทำกิจกรรมเยอะนะแต่ก็ตั้งใจเรียนเพราะว่าไม่อยากโดนบ่น ใครบ่นแม่หรือครูแม่กับพ่อบ่นก็เลยแบบไม่อยากให้ที่บ้านบ่นเราก็เลยตั้งใจเรียนไว้ก่อนจะได้ไม่โดนบ่นตอนนั้นทำอะไรบ้างอยู่ก็ด้วยความที่โรงเรียนค่อนข้างแบบให้มีโปรเจกต์ทำโปรเจกต์เยอะแล้วก็มีกิจกรรมแบบม.4 ต้องจัดงานไหว้ครูม.5 ต้องจัดงานวันแม่หรืออะไรประมาณนี้ลืมไปแล้วว่ามันมีงานพวกนี้ แล้วเชอปางก็หลังจากม.ปลายก็คือเข้ามาที่โดนใช่ปะใช่ค่ะคณะนานาชาติเอกวิทยาศาสตร์เคมีและฟิสิกส์ด้วยไหมโทฟิสิกส์เอกเคมีโทฟิสิกส์และญี่ปุ่นฟิสิกส์เนี่ยเป็นอะไรที่แค่สนุกเพราะว่ารู้สึกแบบไปนั่งฟังอาจารย์แล้วชอบแล้วสนุกแต่ว่าไม่เก่งเลยนะแต่ว่าก็คือรู้สึกมันสนุกมากแล้วแบบเรารู้สึกอยากรู้แล้วรู้สึกเราอ่านเองไม่เข้าใจแน่ๆก็เลยแบบไหนๆก็เรียนแล้วอะเพิ่มวิชาโทไปวางตารางเรียนแล้วมันจบ4 ปีพอดีทำได้อะไรเงี้ยเหมือนเราอะเคยดูเหมือนอารมณ์เป็นบล็อกเชอปางที่แบบไปห้องแลบมีทำแลบทำแลบอันนั้นคือชอบอันนั้นคือชอบทำแลบอะไรอย่างเงี้ยชอบทำแลบใช่เพราะว่าตั้งแต่ม.ปลายก็จะแบบเป็นคนที่ยึดเขาเรียกว่าเป็นห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของโรงเรียนอะแต่ว่าไม่โรงเรียนมีอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาตอนแรกอยากให้มีการเพาะกล้วยไม้ในโรงเรียนมั้งไอเราไปทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็เลยยึดห้องนั้นใช้คนเดียวเลิศไม่ไหว ใช่พอมหาลัยก็เหมือนเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์ไปแล้วเราทำอาชีพอะไรได้บ้างเราก็เลยไปปรึกษาอาจารย์ตั้งแต่เทอมแรกๆเลยว่าอาจารย์มีอะไรให้หนูเรียนรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยดึงมาช่วยทำโปรเจกต์ที่ตีพิมพ์เปเปอร์อะไรแบบนั้นตั้งแต่เข้ามหาลัยตั้งแต่ปีใช่ปี1เลยค่ะตั้งแต่ปี1เพราะว่าไอเนี้ยพอปี3ปี4อะเข้า BNK แล้วไม่ได้ทำโปรเจกต์จบเอาโปรเจกต์ที่ทำตอนปี1ปี2ที่เราช่วยอาจารย์แล้วก็เอามาส่งแทนเพราะแบบอาจารย์ตอนแรกหนูตั้งใจจะทำนะแต่แบบหนูไม่ไหวแล้วจริงๆหนูก็เลยไปเอาเปเปอร์ตีพิมพ์ไป2 อันด้วยช่วยอาจารย์ตีพิมพ์ไป2 อันก็เลยแบบโอเคถัวกันได้ว่ามาเป็นโปรเจกต์จบได้แล้วจริงๆถ้าเรียนคณะนี้จบไปส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันเท่าที่เคยทราบก็คือมีเป็นพวกไปอยู่แลบตามโรงพยาบาลก็มีไปเป็นสายฟู้ดไซน์ก็ได้สายผลิตยาสายห้องแลบแล้วก็มีเป็นพวกนักวิจัยตามมหาลัยหรือตามสถาบันต่างๆถ้าเกิดว่าเป็นในมหาลัยก็คือเป็นอาจารย์ไปด้วยทำวิจัยไปด้วยแล้วแบบเสียดายป่ะหมายถึงว่าพอสุดท้ายจบมาแล้วเราไม่ค่อยได้ทำตรงนั้นมาทำตรงนี้อะไรเงี้ยไม่เพราะว่าเราเรียนเพราะเราชอบเฉยๆแล้วแค่บอกว่าถ้าจะต้องใช้ชีวิตต่อเราจะต่อยอดมันยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีโอกาสหลากหลายหรือว่าได้เข้ามาวงการบันเทิงเพราะว่า BNK พอดีก็เป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราไปทำข้อสอบกันก่อนได้เลยค่ะไปlet's go กติกาในการแข่งขันก็คือทั้ง2ฝ่ายมาแข่งกันทำข้อสอบโอเน็ตม.6 โดยมีทั้งหมด5วิชาวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมศึกษาภาษาไทยและภาษาอังกฤษโดยผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายจะสลับเลือกวิชาและข้อทางทีมจะมีคำถาม1คำถามใครตอบได้ก่อนจะได้เป็นคนเริ่มเลือกวิชาและข้อคนแรกการแข่งขันครั้งนี้ใครทำจำนวนข้อถูกได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไปเดี๋ยวค
ำถามก็คือวิชาที่เราจะสอบวันนี้มีวิชาอะไรบ้าง แล้วชั้นไหนต้องสอบบ้างโอเน็ต รู้ว่าป .6 ป .3 ต้องสอบปะไม่ป .6 ม .3 ม .6 ค่ะ ส่วนวิชา เลข สังคม อังกฤษ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ มันก็ครบ ค่ะ โอเค มา งั้นเดี๋ยวให้เชอปังเริ่มก่อน วิชาเลขค่ะ เอาข้อ 1 เลย เลขหนึ่ง จับเวลานะ2 นาที 1 2 กีฬาสามารถที่เราโรงเรียนบ้านยากจังเลย แล้วมี ยอมแพ้อ่ะ โทรถามได้ไหมไม่เรามีตัวช่วยไหมนะ เราจะโทรถามด้วยข้อแบบนี้จริงๆเหรอ มันยากนะเชอปัง 10 ฮะขอเวลาเพิ่มเดี๋ยวจริงเหรอ 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ขอเวลาเยอะกว่านี้ค่ะ เวลาทำข้อสอบเรามีเวลาเยอะกว่านี้ค่ะ เอาจริงในชีวิตจริงอ่ะไม่เห็นจะต้องมาทำคิดอย่างนี้เลยก็นับสิใครได้2ประเภทเท่านั้นอ่ะใช่ไหม บวก y อะไรนะ13 เกมนี้มีบทลงโทษด้วยก็คือ ถ้าใครแพ้อ่ะจะต้องทำตามที่อีกคนหนึงบอก ว้าวได้แล้ว ได้แล้วเหรอ โอเคตอบทำไมได้แล้วอ่ะ เขียนคำตอบไว้ด้านหลังนะคะแล้วก็จะให้ช่วย เขียนตัวเอง เฮ้ ผมอยากลองคิดแล้วว่า มันคิดได้จริงๆนะ แค่ดูดิสมการเพียบเลยอ่ะ เร็วนะ โอเคอ่ะ ดูพร้อมกันนะคะคำตอบ ครับผม 2 3 ตาดา เช็ค ข้ออะไรอ่ะ เจ็ด เฮ้ย17ก็คือข้อ ใช่เอาไปทำไมเดาถูกอ่ะ 3เพราะว่าฉันเดา มันมี16กับ17ที่มันใกล้กัน มันต้องเป็นข้อใดข้อหนึ่งไม่ถือว่าในช้อยอ่ะ มันดูแบบมันต้องมีอันนึงหลอกอ่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบมันเป็นเลขคี่ช้อยส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าเอาเลขคี่แล้วกัน อุ้ยเขาเดาถูกใช้เวลาน้อยกว่าด้วย เย้ สุดยอดมาก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไปฟังเรื่องค่ะวิชาข้อ ขออะไรที่มันไม่ใช้สมองได้ไหม อะไรดีอ่ะ ขอเอา ภาษาไทยเหรอ ภาษาไทยอีกแล้วเหรอ ยากสุด ภา แล้ ษาว ไทยอ่ะยาก เอาภาษาไทย แต่ภาษาไทยโอเน็ตอาจจะพอได้หรือเปล่า ภาษาไทยข้อ โอเคเริ่ม ปัจจุบันค่ะเป็นตัวเลยโอ้โหตีความได้หลายอย่างมากเลยอะเสร็จแล้ว 3 กันหรือเปล่านะ เรียนความในลิกูอย่าลอกเพื่อน จริงด้วยอ่ะ ที่คนรอบด้วยครับ โชว์นะ1 2 3 เย้ คนที่ถูกคือเชอปางค่ะ เย้ พอเห็นเชอปางเท่านั้นแหละ อุ้ยจริงด้วย แป๊บนึงมันบอกเล่าสังคมไทยเห็นคุณค่าของ ไม่ สัตว์ ข้ออื่นต้องตัดข้ออื่นก่อน ไอ้ปกป้องสิทธิชีวิตฉันไม่มีเจ้าของอะไม่ใช่เพราะไม่มีผู้อยู่กับเจ้าของเลย ประชากรสัตว์ที่ไม่เกี่ยว มากนไป ไม่มีคำว่ามากเกินไปในนี้เลย ควบคุมสุนัขจรจัดก็มีเรื่องอื่นอีก เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ จริง แล้วก็ชื่นชมก็ไม่ได้ชื่นชม เอาใหม่รอบหน้า เอาใหม่รอบหน้า พอเราไม่แน่ใจนะคะ เรากรุณาไปตัดช้อยอื่นที่คิดว่าไม่ใช่ไปก่อน นี่คือเทคนิคใช่ไหม เทคนิค ปกติเวลาทำก็คือใช้วิธีตัดช้อยปะ ตอนแรกก็หาช้อยที่ถูกก่อน ถ้ามั่นใจว่าถูกอะก็เลือกเลย อืม แต่ถ้าอันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นข้อนี้ แต่ข้ออื่นมันใช่หรือเปล่านะ มันไม่ใช่เดี๋ยวข้อสุดท้ายก็เลยแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยจะมีอีกวิธีนะคะเชิญเลือกเหรอ คณิต ภาษาไทย สังคม อังกฤษ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เฮ้ยเราสายวิทย์เหมือนกัน ไม่มีความรู้แล้วตอนนี้เป็นเด็กสายอะไรก็ไม่รู้สายมูตอนเนี้ย บูรณาการ สายอุ้ยหรือว่าเราต้องเพิ่มไอเทมไหนแว่นตาสนใจ
ฉลาดขึ้นนู่น เราทั้งคู่เป็นเด็กเรียนสายวิทย์มาในตอนม.ปลาย แล้วก็คนหนึ่งเรียนหมอคนหนึ่งเรียนวิทยาศาสตร์ตอนมหาลัย แล้วเราจะทำข้อสอบวิทยาศาสตร์กันด้วยอ่ะ เอาข้อ 4 ค่ะบรรยากาศของการเพาะจะได้ตัวสีเข้มเหมือนกันเนอะพร้อมกันเลย ตาใจหลายรอบมากโอ้ยทุกคนมันเป็นดาราศาสตร์เคยเรียนปะต้องมีเรียนปะนี่ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตกด้วยตอนม .6 1 2 3เฉลยตอบ 3 อ้าวจริงเหรอ จริงเหรอ เฉลยบอก3วิเคราะห์หน่อยค่ะว่าทำไมต้องให้ข้อ จริงก็ลังเลอยู่ ก็จริงๆอ่ะใช่ลังเล เออ แต่เราลังเลไปลังเล5 กับ 4 แต่ไม่แน่ใจเรื่องธาตุหนักกว่าธาตุเหล็กอ่ะ คิดเหมือนกัน ตอนแรกอ่ะก็ลังเลข้อ3กับข้อ4เพราะว่ารู้สึกว่าอ่ะข้อแรกไม่ใช่อยู่แล้วข้อ2ก็คือแบบไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่ใช่มีดาวเคราะห์แคระอีก ใช่แล้วก็ ดาวหางไม่ประกอบด้วยระบบสุริยะไม่ได้ประกอบด้วยดาวหาง ก็เลย จุดมืดอะมีความร้อนถ่ายเทแค่มันเป็นส่วนที่จำไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่ไม่ใช่ ดักสปอต เป็นดาร์กสปอตชุยๆอะ แต่ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าข้อ3ก็ได้เชื่อเฉลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรข้อ3เท่านั้นอีก8ข้อเราจะถูกต้องทั้งหมดใช่ไหม ใช่อันนี้เรายังคะแนนนำอยู่ ขิงด้วยนี่เด็ก BNK เขาชอบขิงกันใช่ไหมคะ ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ มีแค่เชื่อฟ้าเท่า มี นั้น แค่เจนี่แหละ หนูว่าแว่นมันไม่ช่วยว่ะวิทยาศาสตร์ข้อ2ค่ะ ไอตอนแรกที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เราก็แบบไม่รู้ว่ามันแบบแตกย่อยตัวเองเยอะขนาดนั้นอะ ฟิสิกส์เคมีชีวะ ผู้ทดลองอยู่ บนหน้าตึกโอ้ฟิสิกส์ ฟิสิกส์นี่มันโถฟิสิกส์ อย่าย้ำอ๋อ นี่ถูกได้แล้ว จริงเหรอมันนึงนะมันลืมอ่ะถูกแล้วตอนก่อน 2ไม่ก็4แล้วเลยมันจะถึงไหมแล้วไงนะ 1 2 3เย้ เฉลย เฮ้ย อันนี้ขอคานเฉลย วัตถุในข้อคอควายจะมีอัตราเร็วที่ อ๋อ ทำไมอ่ะ ใช่ ก็ขึ้นไปมันก็เป็นศูนย์ ไม่ เหรอ มันยังมี อ๋อ มันไปต่อ มันมีข้าง ใช่ มันอัตราเร็ว มันไม่ใช่อัตราเร่ง อ๋อเหรอแต่คอควายออกมันมีข้าง มันมีแนวนี้ไง โอเค เรายอมก็ได้ แล้วข้อ2มันถูกเหรอ อัตราเร็วคำว่าอัตราเร็ว ขณะกระทบพื้นเท่ากัน อันเนี้ยก็ค้านนะว่ามันขอไข่กับคอควายเป็นอัตราเร็ว เท่ากันได้ไงอะหรือมันเร่งแล้วอัตราเร็วเท่าเดิมเหรอเจอนะ ไม่รู้อ่ะ มีเฉลยวิธีทำไหมเฉลย ใครมีนักเรียนหรือเปล่า เอามาจากเว็บไหนเว็บเถื่อนหรือเปล่า แต่พวกเราก็พลาดทั้งคู่นะคำว่าอัตราเร็วเป็น0เนี่ยเพราะสุดท้ายอัตราเร็วไม่ได้เป็น0เพราะว่ามันมีฝั่งแนวนอนอยู่เชื่อผิดไป2ใช่ปะเชื่อผิดฟิสิกส์และเชื่อผิดวิทยาศาสตร์โอ้โห น่ากลัวมากข้อที่ผิดน่ากลัวมากโทฟิสิกส์อะตกมาตายเพราะว่าคำว่าอัตราเร็วนี่ เริ่มค่ะ ฮึบ คืออะไรนะ ภาษาอังกฤษ situation ชื่ออะไร friend appointment destination slightly safe 1 2 เย้เฮ้ยภาษาอังกฤษรอดภาษาอังกฤษเฮ้ยภาษาอังกฤษ เอ้ยขวัญและกำลังใจเริ่มมา แต่ว้าวลอยกระตูเดงนี่เนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอเค โอเค 1 2 3 เช็คเหมือนกันปะ 3 2 4 5 4 โอเคถูกต้องค่ะ
ทงข้อ 5 ค่ะ 5 โอ้โห เราข้าวอัน 1 เย้ สมแล้วที่เราเป็นคนไทย เย้น้ำเน่าเสียโดยการเติมออกซิเจนลงในน้ำค่ะ ก็คือกังหันมันแบบ กังหันตีอากาศเข้าไป ใส่เข้าไป เราครบทุกหมวดแล้ว ศาสตร์อีกไหม วิทยาศาสตร์ไปข้อสุดท้ายกันไหม มันจะตอกย้ำความเป็นนักเรียนสายวิทย์กันเลยนะเอาภาษาไทยในภาษาไทยเราก็ไม่เก่งเหมือนกัน แต่เอาเถอะ เลข3ทึบไม่จำเป็นสำหรับการเขียนเรียงความเนอะ สองสาม ข้อ 4 ค่ะ สี่เหมือนกันค่ะ เย้ตาเชอใช่ปะ ใช่เราเฉย อุ้ย แย่แล้ว คณิตศาสตร์ค่ะ โอ้โห เฮ้ยแต่คณิตศาสตร์ตะกี้เธอก็ถูกไม่ใช่หรอวะ ใช่แต่ว่าใช้เทคนิคลับเดี๋ยวรอดูเทคนิคลับดูพิสูจน์นะคะว่าใช้ได้จริงไหมโจทย์ดูไม่ยาวเท่าไหร่ ดา1 2 3โอ้โหไม่แต่ยากอะเชื่อป้าทำไมดีอะ นั่นดิ นี่นั่งเอาชามมาเรียงเลยนะ จะได้เหรอ จะดีเหรอ เอาชามมาเรียงเลยนะ จะดีเหรอ จะดีเหรอ หมดเวลาแล้วเหรอ เดาแล้วเหมือนกัน โอเค1 2 3นะคะเฉลย ข้อ 5 ค่ะ โอ้โห ไปไกลมากเลย ไม่หนึ่งไม่สี่ก็ห้าเทคนิคเดิมมันส่วน3-5เหมือนกันนะนั่นทำไมมึงโอเคต่อไปไม่เอาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวไปเอาสังคมเนี่ยสังคมเมื่อกี้เราทำได้นี่ สังคมทำได้ กังหันชัยพัฒนามา เยอะที่สุด โอ้ทรงอุปทานฮึบใช่ไหมนะ ใช่แหละ ใช่เย้ อุปสงค์เพิ่มขึ้น เอ้ย สอง สองหรือสาม สังคมข้อสาม อ่า ใช่ ใช่ กับข้อสอง เย้ ปรับประกันซื้อใช่ไหม ถูกต้องค่ะ อุปสงค์ค่ะ สุดท้ายแล้วเหรอ จริงเหรอเขาบอกว่าข้อสุดท้ายเราจะแก้ แก้มือ แก้มือวิทยาศาสตร์ ตำนานเด็กสาย เด็กใส่ผิด2 คนที่ทำเอาข้อ 5 ค่ะ อ๋ออันนี้อุ้ยแต่ว่า เฮ้ย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เหรอเนี่ย อ๋อ เป็นการในนี่ไงกระบวนการทำวิจัย เราควรจะถูกนะ ข้อนี้ถ้าเราผิดเดี๋ยวอาจารย์ฆ่าหนูแน่เลยเนี่ยมันมีข้อเดียวอะ เอาจริงคือตอนนี้ก็ทำวิจัยอยู่เหมือนกัน ประเด็น ประเด็นทำอะไรแล้วมันเข้าตัวเอง ใช่เลย ถูกค่ะ เย้ โอเค มีบทลงโทษไหมหรือว่าจะให้อภัย เราให้อภัยเพราะเราแบบผิดข้อเดียวกันอะไรเงี้ยสนุกดีพามาเล่นก็สนุกแหละ ไม่เคยได้ลงโทษ หรือเรา จริงเหรอ อยากให้เชอปังเต้นอะ เดี๋ยว จริงเลย เดี๋ยวนะ วันนี้เสียงเราไม่ไหวพลางต้องร้องเพลงให้เราเต้น เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงแล้วให้เชอปังเต้นดีป่ะ ได้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้าง แอบใจนิดแต่ดูเธอช่างใช่ไหม มีอย่างเงี้ย เอาละเตรียมใจไว้หน่อยว่าเกินหัวใจ เย้โอเคงั้นลาไปก่อนนะคะก็ฝากติดตามเชอปรางแล้วก็ฝากติดตามเราด้วยช่องนี้ด้วยนะคะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสชวน
มาอีกมาไหม มาได้ enjoy มาก โอเคค่ะ